ฝนมาอีกแล้วพี่น้องฝนลิน3-4 มื้อแล้วเนาะวันนี้ก็สิบริเห็นเดือนเห็นตะเวนดอกข่าวกับเขี้ยวทุ่มอยู่ดำไปน้ำเขียวไปน้ำเด้ลุงไข่เพิ่นมียายดองมาซอยได้มื้อนี้ลุงไข่สิแล้วป้าเฮาแล้วมีคนมาซอยคึมมืดที่เบิดกล้องเซาลอยเนี่ยมันเปลี่ยนหน้าจอพี่น้องเอาแสงขึ้นจับแล้วนี่ยังมืดอยู่อดเบิ่งไปน้ำกันเด้อพี่น้องพุ่นละถาซื้อไม่ยังประมาณ4 มื้อคือสิแล้วเนาะฝากเบิ่งคลิปฝากเป็นกำลังใจให้แม่เด้อจ้ามื้อค่อยออกมาแต่ละมื้อน่ะฝนห้ำข่อยเด้ออกมามื้อใดก็ฝนห้ำข่อยฝนก็แห้งมาพี่น้องเอ้ยหมอยแข็งเยอะสบายดีเด้อพี่น้องจ้าสบายดียามมื้อเช้าเนาะลงมาหอดพี่แล้วเด้คนงานเฮาก็เหลือ4 คนไปโลกาคนหนึ่งกับดำ2พี่น้องโลกา2 คนดำ2จ้าเฮ้ยจ้องคือเอาไว้ไก่พี่เอามาตั้งพี่อยู่แจ๋พี่ไปโบรถน้ำเอื้อยพุ่นสวัสดีแม่บุญจ๋าเช้าแล้วเป็นวัดนะเช้าแล้วดำหน้าก็เด้อพี่น้องมือค่อยมานะฝนลินใส่ข่อยคู่มือแข็งเยอะมือนี้ค่อยเช็ดข้าวปุ้นสู้กินเด้อ เบิ่งผู้ใดก็คือสิเบื่ออาหารแล้วพี่น้องตอนเที่ยงเฮ็ดข้าวปุ้นกับปิ้งปีกเป็ดหรือว่าทอดปีกเป็ดเนาะข้าวปุ้นยังกะสลอยสั่งให้เขาจะมาส่งแล้วก็จะชิมาตอนได้โทรกับบ่ฮับไก่กับต้มปลาไว้เนาะขึ้นไปมันก็จังบ่ยากเด้ดำนาตากฝนพี่น้องฝนลินเนาะบอกไว้ข้าวดำมาตั้งเหนียวเลยนัดข้าวจ้อยไว้ก่อนควรมันจะได้โดนที่30ประสันน้องขอบคุณขั้นเพชรมือนี่ก็จะเพชรมือใดหน้าก็จะแล้วหรืออยากพี่น้องเอ้ยคอยแล้วว่าบ่มีเลขซื้อหมู่บ้านนี่นะผู้ใดถามก็บ่มีเลขซื้อนั่งว่ะไม่ได้ที่ให้พ่อน้องเมย์นะบอกให้ซื้ออัน3676คอยแล้วว่ามันออกเลขแล้วขอกันเจออยู่มาจะส่งคนงานน่ะพี่น้องเอ้ยไม่ได้คิดพ่อ
เร็วเร็วเร็วลูกเร็วเร็วมันอยากเป็นดินแข็งสมัดเนาะมัดกะพายรอบขึ้นเลยขาดบ่เอาไว้ขาดน้ำพี่น้องน้ำคนแดงจะเกลือแล้วฝนตกตื่นไปเลยสบายดีนะคนถือเลขคนเฮงว้ากันน้องเมยจองแล้วจู้บังชื่อลายมันออกเลขเล้าเลยมันออกป้ายรถเขาเนาะป้ายรถใหญ่พี่น้องอันเบิ่งแน่หน้าลองน้ำตัวนี้นะเป่งน้ำประดิตกเลยนี่เป่งอยู่ตะแกรงลายมือเลยเพราะว่าหน้าผู้ใดกาเขาจะเป่งออกมาใส่หน้าเขาเลยหน้ามันลุบอยู่ลุบขโมยแถวน้องนะกระน้ำชิถ่วมเลยไปจ้า นางเงินออกมาเกลือมูเพราะว่าหาโบเห็นพี่น้องได้ตากฝนอีกแล้วเพิ่นมื้อนี้ผู้แลที่ยังแม่ชิเมื่อส่งหนาวแม่นบ่หนาวบ่เฮ็ดจังไดอยากออกมานำมันนาแต่ไทยไว้แต่เมื่อวานมันเลยอยากแข็งดำรัดแบบเก้านั้นรัดบ่ที่มันดำอยู่หัวพี่มันยังชุดไว้ขาดแล่นคนเด็ดอะสงสัยสิได้คืนกินข้าวเช้าอยู่ที่ยังบ่ได้จังไดมื้อนี้มันฝนตกเลยอยู่เดินก็ยังบ่มีบ่อนกินในหนองฝนทำแถวนั้นคาดค่อยๆก็ได้เฮ้ยดำบ่ทันดอกตั้งกล้องไว้เนาะดำหน้าฝนลินพี่น้องเอ้ยมันบ่เมื่อยเนาะแต่ว่ามันหนาวพี่น้อง
นกระตากฝนโทรศัพท์กระตากฝนตากฝนทั้งคนทั้งโทรศัพท์พี่น้องจ่าได้มาวันนี้สิขอเก็บภาพบรรยากาศได้ซ้ำอีเด้อแล้วพอกันคลิปหน้าไปแล้วพี่น้องดำหน้าต่อกันเนาะสบายดียาวยาวยาวหนาวสีเสือบ่าอ่อยกับ